Es el turno de Thomas y Con de saludar a sus fans en Latinoamérica. Los chicos de Your Sky que nos hicieron creer en el amor. Nos pusieron tan románticos que terminamos haciendo esta entrevista a la luz de las velas. Prepárense para escuchar anécdotas increíbles, reírse a carcajadas y descubrir finalmente cuál es el Pokémon favorito de estos chicos. Si te gusta lo que hacemos, no olvides dejarnos un like, compartir este video por todo el planeta para que sigamos trayendo más entrevistas de tus actores favoritos. Y no dudes en darnos un super gracias. Así fue la visita de Thomas y Con a HiBL, con todo el toque de locura y encanto que nos hace amarlos aún más. Hola, Latinoamérica. Y hay bien. Yo soy Thomas. Yo soy Con. ¿Qué harías si fueras invisible durante una hora? I think I would tease Nong Kong for an hour because he will not know who did it. I would go and maybe steal his phone and then like play somewhere else, or maybe Gong would be eating and then when he looks away from his food, I would just eat all his food, and then when he comes back to eat it, he would be shocked on where his food has gone. Soy yo mero el malo, soy yo mero el malo, soy yo mero el malo, soy yo mero el malo. Sí. I like to eat massaman guy. Oh, I would throw Masaman guy in the trash. ครับก็สำหรับกล้องถ้าหายตัวได้1 วันก็จะ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็จะแบบไปขโมยของกินละกัน เพราะแบบเราอาจจะแบบอยากกินหลายร้านไงแล้วอาจจะเป็นแบบฟู้ดคอร์ทแล้วก็แบบหยิบมากินอย่างนิดอย่างหน่อยเขาคงไม่รู้ชิมนิดนึง¿Qué pasaría si el sueño más loco que hayas tenido se hiciera realidad? คือกล้องเคยฝันว่าจะมีซอมบี้แต่ถ้าความฝันนี้เป็นจริงเนี่ยกล้องว่าแบบเราน่าจะเหนื่อยหน่อยเราอาจจะต้องแบบวิ่งทุกวันวันละแบบเป็นกิโลเราต้องแบบฝึกต่อสู้เราต้องแบบเรียนมวยแบบไปต่อยซอมบี้อย่างนี้ I think the craziest dream that have ever come true would be when I see my future working with Nong Kong. At that time, I didn't expect us to be partners. It was a long time ago. So when it came true, it really made me happy to be working with Kong. It's so beautiful. Si pudieras cambiar algo en la historia de la humanidad, ¿qué cambiarías? ครับก็ของกล้องก็จะเอาเป็นเรื่องถ้าเปลี่ยนแปลงน่าจะไปเปลี่ยนแปลงคนที่เป็นคนสั่งเป็นคนคิดการบ้านคนแรกแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบตอนเราเป็นนักเรียนเนี่ยแต่ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่ไงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยให้การบ้านเยอะไปหรือเปล่าเพราะว่าไปแบบก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์มาเขาบอกว่าคนที่ให้การบ้านคนแรกเนี่ยเป็นเพราะว่าแบบเขาอยากทำโทษนักเรียนของเขาก็เลยสั่งให้มีการบ้านขึ้นมาก็อยากจะไปแบบบอกคนนั้นว่าจริงๆมันมีวิธีการทำโทษหลายอย่างเลยนะลองแบบเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดีไหมของผมthe concept of racism because I think us people, us humans, have always been treating other people as humans. Also, they're all treated equally. So I think I would change somewhere in history where the media or something else influenced the concept of this very heavy topic. I would like to see the future where there are no racism. ¿Qué pasaría si una mañana te despertaras en otro país donde no se habla tu idioma? ¿Qué país elegirías? I think it would be Brazil. Hey. So I think people there would welcome me with their hospitality, and also I think
people there would be really friendly, and also the food there is really great. I see a lot of great foods from there, like really delicious foods. งั้นกล้องก็เลือกไปบราซิลเหมือนกันงั้นกล้องก็เลือกไปบราซิลเหมือนกันแล้วกันครับเพราะว่าไปด้วยกันแล้วก็คือแบบเราแบบดูในหนังมาไงในหนังหลายเรื่องเนี่ยคือแบบก็มีหลายเรื่องที่แบบไปถ่ายที่แบบประเทศบราซิลอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบอยากไปลองแบบใช้ชีวิตดูบ้างว่าแบบตามรอยหนังเลยแล้วแบบรู้สึกว่าแบบอยากไปลองใช้ชีวิตดูบ้างหลายเรื่องนะจริงๆก็คือแบบมีหลายเรื่องที่แบบบราซิล Aquí no, chiquis triquis. ¿Cómo construiste a tu personaje? ค่ะ ก็ตอนก่อนจะเริ่มถ่ายซีรีส์ครับแล้วก็มีแบบการเวิร์กช็อปมีการเวิร์กช็อปครับเวิร์กช็อปซีรีส์แล้วก็แบบก็คือหลายครั้งมากแล้วก็มีการแบบศึกษาตัวละครว่าแบบตัวละครที่เราได้รับเนี่ยเป็นแบบเป็นคนที่มีนิสัยอย่างนี้นะแบบมันเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เป็นแบบตัวย่อ INF อ๋อ personality traits ใช่คือแบบศึกษาดูว่าแบบแต่ละตัวคือชอบอะไรไม่ชอบอะไรลักษณะนิสัยเป็นยังไงแล้วก็แบบว่าแบบลองคิดเหมือนตัวละครดูว่าแบบถ้าเราเป็นคนนี้เนี่ยเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะตัดสินใจอะไรยังไงก็แบบได้มีการแบบทดลองอะไรอย่างนี้แบบเป็นระยะเวลาพอสมควรแหละครับทำให้แบบการเตรียมตัวของเราก็รู้สึกว่าดีขึ้นจากตอนแรกมากครับสำหรับผมนะครับผมได้ทำการเตรียมตัวก็คือแบบอย่างแรกเลยก็คือเวิร์กช็อปก่อนแบบมีคลาส acting มีคลาสแบบทำความเข้าใจวิเคราะห์บทแล้วก็แบบทำความเข้าใจตัวละครว่าแบบโอเคแบบตัวนี้พี่หมื่นฟ้าที่รักเป็นแบบนี้ชอบแบบนี้ไม่ชอบอะไรบ้างแล้วก็แบบมี personality trait ของตัวเองก็คือแบบเป็น Myers-Briggs test ครับว่าแบบโอเคตัวละครนี้เป็น introvert เป็น extrovert หรือเป็นอะไรก็ว่าไปครับอย่างเช่นแบบของน้องที่รักก็จะเป็น ESFP ครับประมาณนี้ครับเราก็จะแบบมีการเอาแบบซีนในซีรีส์อะครับแบบว่าอาจจะเป็นซีนที่แบบมันมีความยากมาลองเล่นแบบเข้าคาแรคเตอร์ดูว่าแบบตอนเริ่มแรกเราอาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบตัวละครนี้จะแบบเป็นยังไงแล้วเราแบบเราต้องเอาซีนนี้มาลองดูแล้วก็แบบเรามาวิเคราะห์กันดูว่าแบบถ้าเราเป็นคนนี้จริงๆอ่ะคนนี้จะแบบแสดงออกมายังไงหรือแบบมีรีแอคยังไงกับสิ่งนี้หรือแบบชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับผมก็เป็นเหมือนน้องกล้องเลยก็คือว่าจะเอาซีนหนึ่งมาทำเวิร์กช็อปดูซิว่าแบบโอเคคาแรคเตอร์ตัวเนี้ยจะแบบรีแอคยังไงจะทำตัวยังไงจะรู้สึกยังไงกับซีนนี้ก็รู้สึกว่าแบบก่อนที่จะออกกองก็แบบมีการเวิร์กช็อปซีนอยู่เยอะครับจนแบบพอไปถึงการถ่ายจริงแล้วทุกอย่างก็จะไปแบบด้วยความราบรื่นครับ ¿Cómo describirías a tu personaje en Your Sky? ¿Qué te trajo cuando aceptaste este papel? ตอนที่ได้รับบทมาครั้งแรกก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้เล่นเป็นพี่หมื่นฟ้าเพราะว่ามันพี่หมื่นฟ้าก็มีความเหมือนแล้วก็แบบมีความคล้ายกับตัวผมเองด้วยซึ่งก็แบบเป็นเรื่องของความแบบมีความสุขุมมีความซับซ้อนแล้วก็เป็นคนที่แบบแสดงออกในความรักไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมแบบดึงดูดกับพี่หมื่นฟ้าแล้วก็แบบรีเลทกันได้ว่าโอเคแบบตัวนี้ก็เหมือนเราจริงๆก็แบบเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยครับพอได้ทำความรู้จักแล้วพี่หมื่นฟ้าเป็นคนที่น่ารักมากๆครับก็สำหรับกล้องก็ตอนที่รู้ว่าแบบได้รับบทเป็นที่รักก็ดีใจครับเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบชื่อน่ารักดีนะชื่อที่รักแปลกดีแต่ว่าแบบมันน่ารักแล้วก็แบบคือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบได้รับบทเป็นแบบนักแสดงนำครับก็ดีใจที่แบบตัวเองก็แบบก้าวมาอีกขั้นหนึ่งจากเมื่อก่อนแล้วก็แบบรู้สึกว่าดึงดูดยังไงกับตัวละครที่รักเราส่วนกล้องกับที่รักอ่ะคือมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันครับก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะมาเป็นคนนี้แบบมันก็อาจจะแบบคือมันอาจจะเลือกเราด้วยเพราะว่าแบบเราอาจจะเป็นคนที่แบบคาแรคเตอร์ใกล้เคียงกันก็คือรู้สึกว่าแบบนอกจากเราจะดึงดูดในความคิดกล้องแล้วรู้สึกว่าแบบคาแรคเตอร์ก็อาจจะดึงดูดเราเหมือนกันก็รู้สึกดีใจที่ได้รับบทเป็นที่รักครับ ¿Haría lo mismo que tu personaje en la vida real? ก็คงก็อาจจะมีบางทีที่ทำแต่ว่าก็ต้องดูคอนเท็กซ์ก่อนว่าแบบโอเคช้อยส์ไหนเป็นช้อยส์ที่ดีที่สุดช้อยส์ไหนเป็นแบบ
ทางออกที่ดีที่สุดหรือโซลูชันที่ดีที่สุดก็ถ้าเกิดว่าเป็นในเคสของน้องที่รักกับพี่หมื่นฟ้าผมก็รู้สึกว่าช้อยที่การแกล้งเป็นแฟนกันก็ดีที่สุดแต่ถ้าเป็นช้อยอื่นอย่างเช่นแบบแบบอยากลองแกล้งเป็นแฟนเพราะว่าแบบชอบอย่างเงี้ยก็คงไม่แกล้งก็คงจีบจริงครับส่วนของกล้องก็รู้สึกว่าก็เหมือนพี่โทนนะรู้สึกว่าอาจจะแบบมีบางช้อยที่เราอาจจะแกล้งเป็นแฟนกันจริงๆหรือว่าแบบถ้าแบบเราไม่มีทางออกจริงๆก็อาจจะเลือกการแกล้งเป็นแฟนกันแต่ว่าถ้ามีทางออกทางอื่นก็จะทำทางอื่นมากกว่าเพราะว่าก็รู้สึกว่าแบบไม่รู้รู้สึกไม่ค่อยได้อยากจะแบบแกล้งเป็นแฟนเท่าไหร่ก็ถ้าชอบก็เป็นไปเลยยังเป็นแฟนจริงๆเลยใช่ไหมใช่ถ้าชอบก็เป็นไปเลยแบบไม่ได้ต้องแกล้งไงSi pudieras describir la relación entre tu personaje con emojis, ¿cuál elegirías? For พี่หมื่นฟ้า it would be cloud emoji because he is very cool he is quiet and also he have this calm vibe to it like very calm energy very peaceful energy but when he needs to be serious or angry he can storm yes he can make a storm or like he can rain ครับก็สำหรับกล้องคิดว่าที่รักจะเป็นทะเลแล้วกันเป็นแบบทะเลเพราะว่าแบบทะเลจะแบบมีความเย็นเหมือนกับที่รักเพราะที่รักแบบเป็นคนที่แบบใจเย็นมากแล้วก็แบบเรียกว่าไงแบบว่ามีน้ำใจแล้วกันน้ำใจแล้วก็แบบคือภาษาไทยเนี่ยมันจะมีคำว่าสู้แต่ว่า fighting แล้วก็แบบน้ำทะเลตอนที่แบบมันซัดเข้าฝั่งว่าสู้ก็เลยคิดว่าแบบมันคือการให้กำลังใจเหมือนกันque es un personaje que no recuerdo muy bien porque ella estaba perdida en lo de Mayo, pero que es calmado, que pues también dice que genera una tormenta y también lluvia y todo ese tipo de cosas. Y Kong dice que elegiría o sea, como lo que sale en la serie, ¿no? Entonces... ¿Tienes alguna experiencia divertida que te haya sucedido durante las grabaciones de Your Sky? ก็เอาเป็นซีนพี่เข้ากันแล้วกันโอเคเอาเป็นซีนที่รู้แล้วซีนที่พี่หมื่นฟ้ากับพี่รักไปทะเลแล้วทีเนี้ยซีนนั้นเหมือนกับว่าเราแบบจะเอากระเป๋าไปฟาดแล้วเราก็ต้องเลือกแบบที่นอนว่าจะนอนตรงไหนตอนแรกก็คือแบบพี่ฟ้าก็เกรงใจไงพี่ฟ้าแบบเดี๋ยวพี่นอนแบบบนเตียงไม่ตอนแรกพี่หมื่นฟ้าเดี๋ยวพี่นอนบนเตียงให้ที่รักนอนพื้นไม่เป็นไรแล้วกันงั้นเดี๋ยวที่รักนอนบนเตียงแล้วพี่นอนพื้นไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวเรานอนบนพื้นทั้งคู่เลยแล้วทีนี้ก็แบบมีตอนที่เราปล่อยฉุบกันแบบพี่ชนะพอดีเลยพี่เลือกไม่ถูกงั้นให้ที่รักเลือกก่อนละกันที่รักก็โอเคเลยไปเลยแล้วก็ไปนอนก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่ตลกดีครับของกล้องเอาเป็นซีนนี้นะครับจะเป็นซีนบนด่านฟ้าที่แบบเราแบบเซลฟี่กันครั้งแรกแล้วก็คือแบบในแบบคือในที่ปล่อยออกมาแบบใน EP แบบจริงๆเลยก็คือแบบมันดูหวานมากแบบสมูททุกอย่างแต่ถ้าดูในเบื้องหลังก็คือแบบรับกันจะไม่ได้แต่ว่าแบบกว่าจะแบบให้แบบมันลงตัวได้มันยากเหมือนกันเพราะแบบต้องกะจังหวะดีๆก็คือแบบของจริงคือพี่โทรรับกล้องปุ๊บก็คือเราสองคนคืออยู่บนพื้นเลยคือกลิ้งกันอยู่บนพื้นตอนนั้นจริงเปิดไฟหน่อยไหมขอไปเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ Ok, bueno, entonces mientras prenden las luces, dijeron que iban a prender las luces, se besan entre ellos, entonces era como la persona que estaba grabando las escenas del video, entonces decía que sí. Toda esa parte pareció graciosa y la de Con, la verdad, no escuché. Pero él decía como una escena en la que están también obviamente los dos y dice que ¿hay algún hobby que te ayude a equilibrar tu vida artística con tu vida personal? กล้องก่อนได้ไหมโอเคได้กล้องก่อนกันได้คือตอนนี้คือกล้องก็เป็นแบบนักศึกษาอยู่กำลังเรียนมหาลัยอยู่ก็เรียนวิศวกรครับก็จะบาลานซ์ก็คือแบบเราจะส่งตารางเรียนแล้วกันให้แบบพี่ที่ดูแลเราให้เขาแบบให้เขาไปก็แล้วแบบเขาก็จะไป manage กับกองถ่ายครับว่าแบบวันไหนที่เรามีเรียนวันไหนที่เราลาได้หรือเปล่าแล้วเขาก็จะแบบเลือกเป็นวันที่เราแบบไม่ตรงกับวันเรียนเราแล้วกันแล้วก็แบบ
manage กับคนนักแสดงคนอื่นๆด้วยครับ ก็ใช่ก็มันก็อาจจะเป็นแบบคือมันก็ยากหน่อยแหละเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ก็รู้สึกว่าแบบก็ดีใจที่เราสามารถผ่านจุดนั้นมาได้เหมือนกันครับ สำหรับผมนะครับก็จะพยายามให้ความสุขกับตัวเองเยอะๆตอนที่เราว่างไม่ว่าจะแบบทำแอคทิวิตี้เป็นแบบตีกอล์ฟเล่นกีฬาหรือไม่แบบไปฟิตเนสแต่พอเวลาทำงานผมจะเต็มที่กับการทำงานอยู่ตลอดครับ มีเราว่างก็จะแบบพยายามแบบรีแลกซ์ตัวเอง ¿Qué pregunta nunca te han hecho en una entrevista y siempre has querido responder? อยากบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามากๆ ไม่ได้ตอบตรงไหน ใจเย็น อ๋อ เดี๋ยวจะเข้า โอเค ใจเย็นกันเป็นคนที่แบบเล่นกีฬาเยอะเป็นคนที่แบบชอบแอคทีฟเล่นกีฬาทุกชนิดเลยแล้วแบบส่วนตัวผมอ่ะชอบดูแบบด็อกิเมนทารีชอบดูซีรีส์ ดูการ์ตูนด้ ชอ ว บ ย ไหม มีคลิป เยอะผมเป็นคนที่แบบจริงจังมากๆ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูแบบการ์ตูนไม่ดูส่วนใหญ่ผมจะดูแบบซีรีส์แล้วก็มันมีอะไรที่มันแบบจริงจังแบบเป็นวิดีโอเอเซ่อะไรพวกนี้ เอา ครับ เป็นคนที่แบบมีเล่นเกมบ้างแต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะ เป็นแบบส่วนใหญ่ก็จะแบบเล่นเล่นเชส โปเกมอน no เล่น chess play chess all the time chess every day every Pokemon no chess Ah. chess only chess every day yes เป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่เป็นคนที่รับรู้เรื่องราวทุกอย่างhe lie no I don't lie อะไรหรอที่อยาก อ๋อรู้ละกล้องอ่ะชอบดูการ์ตูน ทุกคนเขาก็รู้อยู่แล้วอ๋อทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าเมื่อก่อนอะ ไม่รู้ ตอนสมัยกล้องแบบอยู่ที่ตรังแบบอยู่แบบมัธยมต้นอะไรเงี้ยกล้องเป็นแบบนักวิ่งใช่เป็นนักวิ่งแข่งแบบว่าเป็นแบบวิ่งเร็วจีเลย แต่กล้องอะวิ่งได้แบบในระยะสั้นๆเท่านั้นแบบว่าแบบ1 เมตร 100 เมตรหรือแบบ200 เมตร แต่ว่าถ้าเกินกว่านั้นก็คือแบบคือไม่ไหวใช่แต่ว่าแบบก็คือกล้องเคยเป็นนักวิ่งมาก่อนรายการใหญ่สุดที่แข่งคือกีฬาสี ได้เหรียญทองด้วยนะ โอ้มีคนแข่งกี่คน ฮะ8 คน อ๋อโอเค มี4 สีแต่ว่าสีแล้วแบบ2 คนไง เฮ้ย หยุดขอเสริมหน่อยอย่าขัดได้ไหมคือพี่โทมัสก็เป็นนักกีฬาเหมือนกันตอนอยู่ประถมพี่โทประถมมัธยมพี่โทแข่งว่ายน้ำได้เหรียญทองแดงครับได้ที่3ครับแต่ว่าวันนั้นจริงๆมีหมด4 คนแต่ว่าอีกคนหนึ่งไม่สบายก็เลยมาแข่งแค่3 คนโหนก็ที่3อย่ามาตะกันจี้ cartoons como dibujos animados y él decía que no, que lo que son documentales, le gusta jugar ajedrez y decía que no, él no juega ajedrez. ¿Cuál es tu Pokémon favorito? My favorite Pokemon right now will be Gyarados. Gyarados. but you say you don't like Pokemon ไม่ก็แบบถามว่า what's your favorite Pokemon อ้าวแล้วกล้องมี favorite Pokemon หรือเปล่าชอบตัวอะไรกัน Pikachu Si Fa y Rak se comprometieran, ¿qué lugar dentro de Latinoamérica crees que elegirían tus personajes para este momento? แต่งงานที่เป็นไอแลนด์เพราะว่ามันเป็นหมู่เกาะที่สวยมาก จริงป่ะกล้องเอาเหมือนพี่โทแล้วกันเพราะว่าคือตอนแรกกล้องก็ไม่รู้ว่าคือที่ไหนแต่ว่าพอเปิดมาแล้วแบบโอเคมันสวยมากก็เลยคิดว่าโอเคเอาเป็นที่นี่เหมือนกันละกัน
El día de hoy jugaremos trabalenguas en español con Jaibiel. Tomás y Con intentarán decir estos trabalenguas en español. Hay 2 niveles, uno fácil y uno difícil. ¿Quién será el ganador? Coca-Cola con cola, cola con Coca-Cola. Si cola con Coca-Cola es cola, no es Coca-Cola. It's very easy. Repeat after me. Coca-Cola Coca-Cola con cola, con cola, cola cola con Coca-Cola, con Coca-Cola, si cola si cola con Coca-Cola con Coca-Cola, es cola, es cola, no es no es Coca-Cola. Coca-Cola. Coca-Cola con cola, cola con Coca-Cola, si cola con Coca-Cola es cola, no es Coca-Cola. Are you ready? Oh yes, I am. Okay, ready. 1, 2, 3. Coca-Cola con cola, cola con Coca-Cola, sí, cola con Coca-Cola, es cola, no es Coca-Cola. Oh my God. Qué mal. Oh my God. กล้องมั่วนี่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ด้วยโคคาโคลาcon cola, cola con Coca-Cola, sí, cola con Coca-Cola, es cola, no es Coca-Cola. โอ้กล้องอ่ะโคคาโคลาคอนโคลาโคลาโคลาเสีย Okay, one more time, one more time, โอเค one more time. พร้อมกัน ไม่กล้องทำคนเดียว มาช่วยหน่อก ล้อย งทำคนเดียว ช่วยหน่อยได้ โอ ไห เค ม โอเค โอเค โอ หนึ่งสองโค โค คา คา โค โค ลา ลา คอนโคลาโคลาคอนโคลา โคลาซี Sí, โคลา con con Coca-Cola, Coca-Cola, es cola, no es Coca-Cola. Amazing. Un tigre, 2 tigres, 3 tigres, 4 tigres tristes. Ay, qué tigres tan tristes. 2, 3. Piedra, papel o tijera. Ay, no, esperen, ahora. Mira, Yo vos porque entre también Yuli. sé que tijera. Ay, no. A ver, Ok. No, 1, 2, 3. Piedra, papel o tijera. no. Yuri no muestra. Yuli. Cierto, yo sé que no es cierto. Lo dice para asustarme, pero yo sé que no es verdad. Un tigre, un tigre, 2 tigres, 2 tigres, 3 tigres, 3 tigres, 4 tigres 4 tigres tristes. tristes. Ay, Hay qué tigres que tigres tan tristes. tan tristes. Okay, so is un tigre, 2 tigres, 3 tigres, 4 tigres tristes. Ay, qué tigres tan tristes. Oh, very hard. Yeah. It's very hard. I can say. Oh, Very easy. Okay, go first. Yeah. You can do it. Ultraman. มา Okay. together Together. 1 2 3 Un tigres, 2 tigres, 3 tigres, 4 tigres, tristes, hey, que tigres tan tristes. โอ้โห perfect Okay. ส่งคนตรงไปอ่ะแบบนี้ Un tigre, 2 tigres, 3 tigres, 4 tigres tristes. Ay, qué tigres tan tristes. แบบนี้ Oh, okay, I think I can. Okay. Mi momento ha llegado. Yes, yes. I guess. อ๋อ นี่คือแบบเป็น one tiger, 2 tiger, 3 tiger, 4. yeah. แล้วก็ ใช่ นี่เป็นไงล่ะ ผมก็เห็นมาเหมือนกันในสคริปต์อะ Ya no digas nada, ya nos exhibiste, ya. อยากรู้อันนี้rock paper scissors อันนี้แบบ แบบลอง piedra, piedra อ่ะ piedra papel papel ปาเป้ o tijeras.
Tijeras. Tijeras. Ujú. Tijeras. Piedra, papel o tijeras. Papera. Papel, papel. Papel o tijeras. Papel. Tijeras. Okay. Papel. Papel. Tijeras. And this one? Piedra. What is it? Piedra. Piedra. Papel. Tijeras. Piedra, papel o tijeras. Piedra, papel, tijeras. Wow. Un mensaje para sus fans de Latinoamérica. ก็ขอฝากพวกเราโทมัสก้องด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งพวกเราสองคนจะแบบมีโอกาสได้ไปเจอพี่ๆแฟนๆที่นู่นด้วยนะครับ ก็ฝากซัพพอร์ตพวกเราด้วยนะครับ ครับ I want to say thank you for all of your support and we are really happy to have you guys as fans. We really hope to see each other soon, or maybe we could, visit Latin America very, very soon to meet you guys. I heard that Latino fans are really active and also really proactive in our community. So we hope that to see you guys there and also have fun. Muchas gracias. ครับ Muchas Yo les pregunté por un spoiler, ¿cierto? Entonces, como dijo Efa y Irak van a servir, o sea, van a dar mucho para que hablar en este último episodio. Espera que lo sigan apoyando en sus futuros proyectos. Hola Latinoamérica y HiBL. Gracias por apoyarme. Les quiero. Adiós. บ๊ายบาย Thank you so much พี่จูลี่พี่แคมมีพี่ เจโก้ พี่ Llegó como ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ thank you บ๊ายบายครับ Bye.